อินเดียปี 2026 เนี่ยเขาน่าจะมาแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าทรายไปเห็นข่าวหนึ่งแล้วรู้สึกสงสัยเลยว่าเฮ้ยอินเดียนี่มันเป็นแหล่งน่าอยู่ของเงินทุนโลกขนาดไหนเหรอทำไมแบบ JP Morgan อ่ะเขาจะต้องทุ่มเทความพยายามขนาดนั้นจนกระทั่งสามารถกลับมาครองตำแหน่งเป็นธนาคารอันดับหนึ่งใน Equity Capital Markets หรือว่า ECM ได้อีกครั้งนับตั้งแต่ปี 2020 ทรายเห็นตรงเนี้ยมันก็เลยสงสัยไงว่าอินเดียเขามีศักยภาพในการดึงดูดเงินทุนโลกขนาดไหนทำไมธนาคารขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยถึงเลือกที่จะให้อินเดียเป็นประเทศเอเชียหัวตารางไม่ใช่จีนแล้วนะแล้วทรายก็สงสัยอีกอย่างว่าถ้างั้นอินเดียจะแซงจีนเลยไหมแพทเทิร์นที่จีนเคยทำจนกระทั่งกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้อินเดียจะทำแบบนั้นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวสปอยเลยว่าอินเดียไม่ได้ทำแบบจีนคือทำแบบโมเดิร์นกว่าและในคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไล่ตัวเลขให้ดูตั้งแต่ตัวเลขเศรษฐกิจประชากรศาสตร์จุดแข็งแล้วก็ความเสี่ยงของประเทศอินเดียด้วยค่ะสนับสนุนข้อมูลคลิปอินเดียว่าจะเป็นว่าที่บอกเก็บเงินทุนของโลกหรือเปล่าของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะกด Subscribe เอาไว้ค่ะคลิปนี้เลี้ยงลูกไปด้วยกันนะคะเริ่มจากพาดหัวนี้กันก่อนเลยนะคะที่ทำให้ทรายแบบอยากรู้ว่าอินเดียเขาจะมีความสามารถในการดึงดูดเงินทุนมากขนาดไหนจากการที่เห็นพาดหัวนี้นะ JP Morgan ค่ะกลับมาเป็นธนาคารอันดับหนึ่งใน ECM ของอินเดียแซงโคตัก Mahindra Capital เจ้าบ้าน ECM ของอินเดียไปเลยนะคะแล้วเรามาเปิดการแข่งขันของลีกนี้ดูนะคะ JP Morgan เขามาเป็นอันดับหนึ่งใช่ปะส่วนอันดับรองลงมาก็คือเดือดค่ะเพราะว่ารายใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นอันดับ1 JP Morgan ใช่ไหมคะอันดับ2ไป Citigroup ค่ะอันดับ3ก็คือเจ้าบ้านนะคะโคตัก Mahindra Capital ค่ะและอันดับ4 Goldman Sachs ยูเห็นไหมว่ามันใหญ่ขนาดไหนโอเคพวกเขาเห็นอะไรใน JP Morgan ล่ะคะแบบว่าขอเห็นด้วยได้ไหมคะขอปุ๊บก็คือเขาไม่ได้จัดให้ปั๊บแต่โชคดีที่แบบว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่ความลับอะไรค่ะก็เลยไปเปิดรายงานของ JP Morgan ขึ้นมานะคะเล่มนี้เลยเป็นแบบรายงานการเงินอะไรใดๆของ JP Morgan ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2025 นะคะสิ่งแรกที่ทรายเห็นเลยแล้วว่าสะดุดตาก็คือสีมันเยอะไม่ใช่มันเป็นแบบ financial highlight เขาว่าอันนี้ไฮไลท์แล้วก็ไฮไลท์ไปกับเขาด้วยนะคะเขาเปรียบเทียบช่วงเวลา6เดือน3ปี5ปีแล้วก็10ปีแต่ก่อนที่จะเล่าข้อมูลนี้ให้ฟังเนี่ยคือบอกก่อนว่าอันนี้เป็นคาดการณ์ถึงแม้ว่ามันจะมาจาก JP Morgan ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะจริง 100% ตามนี้นะจ๊ะดูข้อมูลต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะป้ายข้อมูลของ JP Morgan นะคะเริ่มจากอันนี้เลยบรรทัดแรกค่ะ Share Price Return หรือว่าผลตอบแทนราคาหุ้นของกองบริษัท JP Morgan อินเดียนะคะ6เดือนเนี่ยติดลบเลย 4.8% 3 ปีมันจะบวกขึ้นมา 24.6% 5 ปีบวก 121.0% 10 ปีบวก 73.7% ตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าลงทุนกับ JP Morgan ในอินเดียระยะสั้น6 เดือนเนี่ยราคามันจะปรับลงแต่ถ้าเกิดว่าลงไปถึง5 ปี120% ราคาคือขึ้นมาแบบเกินเท่าตัวอย่างนี้เลยแถวที่2ค่ะ Net Asset Value NAV นะคะ Per Share Return ผลตอบแทนมูลค่าทรัพย์สินจริงต่อหุ้นถ้า6เดือนเหมือนกันเลยติดลบ 7.2% 3 ปีบวกขึ้นมา 20.2% ค่ะ5 ปีได้เท่าตัวเหมือนกันนะคะคือบวก 112.9% ส่วน10 ปีก็ยังบวกอยู่ 82.1% ค่ะตรงนี้แปลว่า NAV มันก็จะลดก็แรงอยู่นะในระยะสั้นลบ 7% แต่ระยะยาวก็โตแรงแล้วโตแรงกว่ามากมาแถวที่3ค่ะ Benchmark Return นะคะผลตอบแทนตลาดอินเดียโดยรวมวงเล็บเป็นดัชนีอ้างอิงนะคะ6 เดือนติดลบเหมือนกันค่ะลบ 10.6% ค่ะ3 ปีบวก 24.7% 5 ปีไปนู่นเลยจ้าบวก 144.2% และ 10 ปีก็ยังได้อีกเท่าหนึ่งคือบวก 144.6% ตรงนี้โดยรวมแปลว่าตลาดอินเดียโคตรแรงจะพูดคำไหนได้อีกใน5 ปี 10 ปีตลาดอะไรมันจะโตได้แบบมันก็คงมีมั้งบวก 145% คาดการไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นจริงและบรรทัดที่4นะคะก็คือ NAV Return เทียบกับ Benchmark ของ JP Morgan คือเปรียบเทียบกันระหว่างลงทุนในตลาดอินเดียกับลงทุนกับของ JP Morgan เฉยๆเลยเนี่ยใครจะดีหรือว่าใครจะแย่มากกว่ากันนะคะอันนี้ก็คือบอกเลยว่า
6 เดือนนะคะบวก 3.4% แปลว่าถ้าเกิดว่าลงทุน 6 เดือน JP Morgan เนี่ยจะยังทำได้ดีกว่าตลาดอินเดียอยู่ 3.4% แต่ถ้าเกิดว่าไป 3 ปีนะคะจะติดลบ 4.5% ก็คือ JP Morgan จะแพ้ตลาดอินเดียอยู่ที่ 4.5% ค่ะแต่ถ้า 5 ปีนะคะลบ 31.3% ก็แปลว่า JP Morgan จะแพ้ตลาดอินเดียอยู่พอสมควรเลยค่ะและถ้า 10 ปีนะคะก็คือลบ 62.5% แปลว่า JP Morgan จะแพ้ตลาดอินเดียอยู่ลบ 62.5% อันนี้มันก็แปลว่าอินเดียจะให้ผลตอบแทนที่สูงค่ะและการที่จะชนะตลาดอินเดียคือยากมาก JP Morgan คือคาดการณ์ออกมาเลยว่าแม้กระทั่งตัว JP Morgan เองเนี่ยก็อาจจะแพ้ benchmark ระยะยาวของอินเดียได้ก็คือแปลสั้นๆเลยว่า JP Morgan เนี่ยอาจจะพาโตแต่อินเดียเนี่ยจะพาบินไปเลยจ้าและคำถามต่อมาทำไม JP Morgan ถึงเลือกอินเดียเป็นประเทศเอเชียหัวตารางข้อแรกเลยนะตัวเลขพื้นฐานเลยคือ GDP ของอินเดียค่ะยังโตเฉลี่ยได้ปีละ 6-7% ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะสำหรับประเทศขนาดใหญ่แล้วก็อย่างจีนอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วนะที่จะได้ตัวเลขนี้จีนจากนี้ไปคือน่าจะอยู่ที่4จุดปลายๆอะไรแบบนี้ข้อ2คืออินเดียเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะอันดับ5ของโลกเลยข้อ3ก็คือประชากรวัยแรงงานในอินเดียเนี่ยคือเขายังเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะคะตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้พื้นฐานทางเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยมันโตขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเทียบกับจีนอะไรเงี้ยจีนตอนนี้คือประชากรวัยแรงงานเขาแบบดีคลายคือลดลงแล้วนะคะเรียกว่าลดลงจากจุดพีคคือปี 2015 ที่จีนมีประชากรวัยแรงงานแบบสูงที่สุดเนี่ยลงมาตอนนี้คือติดลบแบบ40 ล้านละค่ะตรงข้ามกับอินเดียเพราะว่าอินเดียเนี่ยประชากรวัยแรงงานเขายังเพิ่มขึ้นอยู่และข้อ4คือในตลาดหุ้นของอินเดียเนี่ยนะคะมีเงินในประเทศที่แข็งแกร่งเพราะว่าอินเดียไม่ได้พึ่งพาใครแบบหนักเกินไปเป็นหลักเลยไม่ได้พึ่งทั้งอเมริกาหนักมากแล้วก็ไม่ได้พึ่งจีนหนักไปอะไรเลยค่ะอย่างเช่นตอนที่สหรัฐอเมริกาบอกให้ทุกประเทศพันธมิตรแบบแซงชั่นน้ำมันรัสเซียนะคะถามว่าอินเดียสนใจไหมอินเดียแทบจะไม่ได้สนใจเลยนะคะนายกรัฐมนตรีของอินเดียคุณโมดีเนี่ยนะคะเขาบอกกับอเมริกาอย่างนี้เขาว่าทำได้ยังไงที่จะไม่ให้ซื้อน้ำมันรัสเซียในเมื่อน้ำมันรัสเซียมันถูกแล้วมันก็ดีกับเศรษฐกิจของอินเดียเพราะฉะนั้นอินเดียจะต้องทำเพื่อประชาชนมาก่อนวงเล็บก่อนอเมริกาไหมแล้วก็ใช่อินเดียเนี่ยนะจะซื้อน้ำมันรัสเซียอเมริกาก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะอินเดียจะไปซื้อชิปไต้หวันทั้งจีนทั้งอเมริกาก็ไม่ได้มีใครหืออือนะคะหรือว่าจะไปซื้อระบบป้องกันประเทศจากฝรั่งเศสก็ทำได้แล้วยิ่งตอนนี้มันมีสงครามการค้าใช่ไหมคะอเมริกาตั้งภาษีกีดกันการค้าใส่จีนเยอะมากๆเลยมันก็เลยทำให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงที่จะไปตั้งฐานการผลิตในจีนและส่วนหนึ่งก็คือเยอะมากด้วยก็คือไปตั้งในอินเดียอย่างเช่น Apple ตอนนี้ก็ผลิต iPhone ในอินเดียแล้วนะ LG ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบมากกว่า5 ล้านชิ้นในอินเดียค่ะ Toyota Honda Suzuki นะคะกำลังลงทุนหลายพันล้านเลยค่ะเพื่อที่จะสร้างโรงงานรถยนต์ในอินเดียซึ่งบอกเลยค่ะว่าอินเดียเนี่ยเหมือนบ่อน้ำกลางทะเลทรายเลยนะคะเพราะนี่คือความยืดหยุ่นที่หาได้ยากมากในโลกยุคของความแตกแยกยุคสงครามการค้าแบบนี้และนี่มันทำให้เป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่มากๆของอินเดียค่ะข้อ5ก็คือเรื่อง IPO บูมของอินเดียเพราะว่ามันมีการระดมทุน IPO ในอินเดียแบบบูมมาหลายปีแล้วก็เยอะต่อเนื่องด้วยค่ะ IPO บูมของอินเดียนะคะเริ่มมาตั้งแต่ชัดๆเลยนะหลังโควิดค่ะคือปี 2021 ตอนนั้นมี IPO ทั้งหมด 63 บริษัทระดมทุนไปทั้งหมด 16,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะมาจนปี 2024 นะคะมี IPO มากขึ้นนะคะเป็น IPO ทั้งหมด 268 ตัวระดมทุนไปทั้งหมด 19,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะและในปี 2025 นะคะก็มี IPO ออกมาอีกราวๆ 102 รายค่ะระดมทุนไปมากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและที่สำคัญที่จะต้องมองตลาดอินเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการลงทุนไม่ว่าจะเป็น IPO หรือว่าเป็นในตลาดในอินเดียเนี่ยค่ะมันเป็นการลงทุนที่แบบกระจายอุตสาหกรรมด้วยนะคะแล้วก็คนที่มาลงทุนก็มีตั้งแต่สถาบันรีเทล SME Ecosystem ซึ่งหมายความว่าการลงทุนในประเทศอินเดียมันกระจายอุตสาหกรรมแปลว่านี่คือการกระจายความเสี่ยงไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในแบบเซกเตอร์ใดเซกเตอร์หนึ่งไม่ได้ลงแค่แบบเฮ้ย
แค่ AI นะแค่เทคนะอะไรเงี้ยเขาลงทุกอย่างอ่ะทีนี้อดสงสัยไม่ได้นะว่าแล้วอินเดียจะชนะจีนไปเลยเหรอและอินเดียจะชนะจีนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีประชากรแซงจีนไปแล้วหรือว่าเป็นเพราะว่ามีประชากรวัยแรงงานกำลังแบบโอ้โหเติบโตด้วยน่าจะแซงจีนไปเลยหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าใช่เป็นเหตุผลแค่นี้นะนี่มันคือแพทเทิร์นเดียวเป๊ะเลยกับที่จีนเคยใช้และกลายเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยุคปี 1990 ซึ่งมันอาจจะดูแบบโบราณหรือเปล่าอาจจะดูไม่ตอบโจทย์ไหมยิ่งในยุคที่แบบแรงงานเยอะแรงงานราคาถูกมันจะสู้เศรษฐกิจโลกได้จริงๆหรอเพราะว่าเขาก็มีออโตเมชันกันหมดแล้วเนาะคือใจเล่าย้อนสูตรสำเร็จที่จีนเขากลายเป็นเศรษฐีให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะก็คือในช่วงยุคปี 2000 จนถึง 2010 อะไรอย่างงี้เนาะคือช่วงที่ GDP จีนอะเขาโตแบบ2ดิจิตเลยโตเฉลี่ย 10% ต่อปีค่ะทำให้ผู้คนมากกว่า800 ล้านคนเนี่ยนะคะที่เคยยากจนข้นแค้นเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางได้เลยค่ะเพราะการค้าเสรีแรงงานราคาถูกแล้วจีนก็เลยได้กลายเป็นโรงงานของโลกด้วยจนกระทั่งจีนกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกเลยเพราะเหตุผลคือแรงงานราคาถูกเป็นข้อได้เปรียบของเศรษฐกิจจีนแต่เหตุผลที่ทำให้สูตรสำเร็จเดิมของจีนมันใช้ไม่ได้เพราะว่าโลกวันนี้มันมี AI มันมีออโตเมชันมันมีหุ่นยนต์แล้วค่ะและในการที่จะใช้ระบบออโตเมชันมันถูกกว่าการใช้แรงงานราคาถูกซะอีกมันก็เลยทำให้ไอ้สูตรสำเร็จที่จีนเคยใช้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วในโลกทุกวันนี้ถ้างั้นถามว่าอินเดียทำอะไรที่มันแตกต่างจากจีนข้อแรกเลยค่ะคืออินเดียไม่ได้และไม่เคยพยายามที่จะเป็นโรงงานราคาถูกที่สุดของโลกแต่อินเดียสร้างแรงงานที่มีทักษะสูงตอบโจทย์กับความต้องการของโลกค่ะจุดแข็งของอินเดียเลยคือการศึกษาอินเดียสามารถที่จะผลิตแรงงานฝีมือทักษะสูงออกมาจำนวนมากเลยนะคะทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริการบัญชีการออกแบบซอฟต์แวร์แถมคนอินเดียคือเก่งภาษาอังกฤษด้วยสามารถที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆได้ซึ่งนี่คือจุดที่แตกต่างจากแรงงานจีนในยุค 90 อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะแล้วข้อ2ค่ะคืออินเดียไม่ได้พยายามจะเป็นผู้ส่งออกอันดับ1ของโลกค่ะแต่อินเดียพยายามที่จะทำให้การค้าการส่งออกและการทำธุรกิจกับอินเดียนั้นง่ายอินเดียนะคะเขามีสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ล้ำสมัยที่สุดอันหนึ่งของโลกขึ้นมาอย่างเงียบๆผ่านระบบที่ชื่อว่า ADA ค่ะซึ่งเป็น Universal ID หรือว่าเป็น UPI เป็นเครือข่ายการชำระเงินแบบทันทีแล้วก็มี India Stack นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการแบ่งปันข้อมูลของอินเดียก็คือจะทำให้ประชาชน SME หรือใครก็ได้นะคะสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลในระบบของอินเดียได้ง่ายขึ้นคือทำธุรกรรมให้มันง่ายขึ้นค่ะพูดให้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าทุกคนสามารถที่จะเข้าไปทำระบบจะเป็นแบบราชการระบบธนาคารระบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยที่มันเคยยุ่งยากไม่ยุ่งยากแล้วแต่ถามว่าสิ่งนี้ที่ทำขึ้นมามันสมบูรณ์แบบหรือยังเสร็จหรือยังคำตอบคือยังค่ะเขายังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นคือยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ค่ะแต่อย่างน้อยเขาเริ่มแล้วแต่ถามว่าอินเดียมีความเสี่ยงไหมมีจุดอ่อนไหมมีแน่นอนไม่มีอะไรที่มันไม่มีความเสี่ยงหรอกค่ะไม่ว่าจะเป็นโอเคไฟฟ้าในอินเดียยังคงติดดับอยู่นะคะถนนในอินเดียก็คือยังติดขัดอยู่ค่ะการบีบแต่แบบชวดในอินเดียก็คือยังป๊อปปูล่ามากนะคะท่าเรือในอินเดียช้าไหมช้าค่ะธุรกิจยังคงบ่นเกี่ยวกับกฎระเบียบท้องถิ่นที่มันเปลี่ยนแปลงแบบคาดการไม่ได้ไหมก็ยังบ่นค่ะระบบในอินเดียที่ยังเป็นอุปสรรคหลักๆเลยนะคะคือเรื่องความเท่าเทียมเรื่องความเหลื่อมล้ำทางวรรณะกันค่ะเพราะคนส่วนใหญ่ในประเทศอินเดียจริงๆคือมันไม่ใช่คนที่มีวรรณะสูงเป็นแบบชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนจำนวนมากก็คือจะไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาหรือว่าการเข้าทำงานเหมือนกับคนที่มีวรรณะสูงอันนี้ก็แปลว่าศักยภาพที่อินเดียจะสามารถใช้ได้จากทรัพยากรมนุษย์ที่เขามีประเทศเนี่ยนะคะอาจจะเอามาใช้ได้ไม่หมดไม่สมบูรณ์ไม่มากเพียงพอกับทรัพยากรที่มีอยู่จริงๆเพราะว่ามันมีเรื่องการแบ่งชนชั้นวรรณะอยู่ค่ะแต่ใดๆคลิปนี้ยาวละเดี๋ยวต้องกลับไปเลี้ยงลูกด้วยคือถ้าเกิดว่าธนาคารระดับโลกเนี่ยนะคะเขาจับจ้องเขาวิ่งเขาแย่งกันเข้าไปเพื่อที่จะแบ่งส่วนแบ่งในอินเดียกันมากขนาดนั้นเนี่ยช่องSai Money Monster ก็จะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ปีนี้ 2026 จะขอจับจ้องนั่งมองอินเดียไปกับเขาด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามเรื่องราวของอินเดียนะคะก็ติดตามกันได้เลยกด Subscribe เอาไว้นะคะในช่องSai Money Monster แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเพราะอินเดียกำลังอยู่ที่จุดศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของโลกค่ะพี่เนี่ยมาบ๊ายบายเลยมาบ๊ายบาย กราบ